สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมภูมิในรายการครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนใจของทุกท่านในช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเปลี่ยนผ่านจากวัยทำงานมาสู่วัยที่เรียกว่าวัยแห่งอิสรภาพแต่บางครั้งอิสรภาพที่ว่านี่กลับมาพร้อมกับความว่างที่เรายังไม่รู้จะเติมมันด้วยอะไรดีเคยไหมครับตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าทำไมวันมันยาวจังเมื่อก่อนยังมีงานให้ไปมีเพื่อนร่วมงานให้คุยมีเสียงโทรศัพท์ดังมีคนถามหาตลอดเวลาแต่พอเกษียณปุ๊บโทรศัพท์เงียบสนิทบ้านก็เงียบจนบางวันได้ยินเสียงนาฬิกาเดินชัดกว่าคนพูดอีกหลายท่านอาจเคยแอบคิดในใจว่าเรายังมีความหมายอยู่ไหมนะนี่แหละครับคือสิ่งที่คนวัยเกษียณจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญความรู้สึกไร้ค่าทั้งที่จริงๆแล้วคุณค่าของเรามันไม่ได้หายไปไหนเลยครับมันแค่ย้ายที่อยู่จากโลกของการทำงานมาสู่โลกของการมีชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความหมายต่างหากผมอยากเล่าเรื่องของลุงสมชายให้ฟังครับลุงเป็นหัวหน้าแผนกบัญชีของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งทำงานมาทั้งชีวิตมีลูกน้องนับ10 คนทุกคนเคารพรักลุงเป็นคนที่พูดจาดีทำงานเป๊ะแต่พอถึงวันเกษียณลุงก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ดับไปดื้อๆวันแรกหลังจากส่งคืนคอมพิวเตอร์บริษัทลุงตื่นเช้ามาโดยไม่รู้จะใส่เสื้อเชิ้ตสีอะไรดีไม่มีอีเมลต้องตอบไม่มีประชุมให้ไปนั่งกินกาแฟไปก็ได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่าชีวิตมันเงียบจังเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนลุงเริ่มไม่ค่อยออกจากบ้านเริ่มพูดน้อยลงเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการแล้วนี่แหละครับภาวะที่นักจิตวิทยาเรียกว่า post retirement blues หรือภาวะซึมเศร้าหลังเกษียณซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุทั่วโลกงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกไว้เลยครับว่าคนที่ใช้เวลาทำงานมากกว่า30 ปีมีแนวโน้มจะรู้สึกสูญเสียตัวตนหลังเกษียณสูงกว่าคนทั่วไปถึงเกือบ 50% เพราะงานเคยเป็นสิ่งที่ให้คุณค่าแก่ชีวิตพอไม่มีงานเราก็เหมือนขาดกระจกที่สะท้อนว่าตัวเองยังมีความสำคัญอยู่ผมจะพาทุกท่านไปเจอกับ3 วิธีหาความสุขหลังเกษียณที่ทั้งเข้าใจง่ายปฏิบัติได้จริงและรับรองว่าไม่เหมือนที่คุณเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนเพราะผมจะเล่าให้ฟังผ่านเรื่องจริงของคนไทยที่เปลี่ยนความรู้สึกไร้ค่าให้กลายเป็นมีคุณค่าได้อย่างงดงามพร้อมแนวคิดจากจิตวิทยาสมัยใหม่และงานวิจัยระดับโลกที่จะช่วยยืนยันว่าความสุขหลังเกษียณไม่ได้อยู่ที่เรามีเงินเท่าไหร่แต่อยู่ที่เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหนช่วงนี้เราจะพูดถึงวิธีแรกในการเปลี่ยนความรู้สึกไร้ค่าให้กลายเป็นเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งฟังชื่ออาจจะเหมือนแนวคิดเชิงปรัชญาแต่จริงๆแล้วมันจับต้องได้มากครับผมเรียกมันว่าเปลี่ยนหน้าที่เป็นคุณค่าเพราะหลายคนตอนทำงานเรามีหน้าที่ที่ชัดเจนใช่ไหมครับต้องประชุมต้องทำรายงานต้องรับผิดชอบทีมต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวหน้าที่เหล่านี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหมายแต่พอเกษียณหน้าที่หายไปเราเลยรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีประโยชน์ทั้งที่จริงๆแล้วคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งมันอยู่ที่สิ่งที่เรายังให้ได้หลังจากนั้นต่างหากครับผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยเจอลุงคนหนึ่งที่ศูนย์ผู้สูงอายุแถวนนทบุรีชื่อลุงอำนวยลุงเคยเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในโรงงานใหญ่อยู่กับไขควงประแจและเสียงเครื่องจักรมาทั้งชีวิตพอเกษียณลุงบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆมันไม่ใช่ผมเลยนะน้องภูมิเหมือนมือมันคันอยากจับไขควงทุกวันผมหัวเราะเลยครับลุงพูดไปหัวเราะไปแล้วก็เล่าต่อว่าวันหนึ่งเครื่องพัดลมในศูนย์ผู้สูงอายุเสียลุงก็เลยอาสาซ่อมให้ฟรีแล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มรู้ว่าลุงอำนวยซ่อมของเก่งคนเลยเอาเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพัดลมมาให้ช่วยดูเต็มไปหมดลุงก็จัดมุมเล็กๆหน้าบ้านเป็นมุมช่างใจดีไม่คิดเงินแค่ใครเอามาซ่อมก็บอกว่าขอให้ยิ้มกลับไปพอแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือตั้งแต่วันนั้นลุงอำนวยกลับมาสดใสขึ้นมากเลยครับผมเห็นแววตาแกเป็นประกายเหมือนตอนยังทำงานอยู่ลุงบอกว่าภูมิรู้ไหม
ผมไม่ได้ซ่อมเครื่องหรอกผมซ่อมใจตัวเองต่างหากฟังแล้วผมขนลุกเลยครับสิ่งที่ลุงอำนวยทำก็คือการเปลี่ยนจากหน้าที่เป็นคุณค่าเดิมทีตอนทำงานหน้าที่ของแกคือซ่อมของเพื่อให้โรงงานเดินต่อไปได้แต่วันนี้แกซ่อมของเพื่อช่วยเพื่อนบ้านให้คนยิ้มได้แกไม่ได้ทำเพราะมีเงินเดือนแต่ทำเพราะมีใจอยากให้และตรงนี้แหละครับคือคุณค่าใหม่ที่เกิดขึ้นหลังเกษียณงานวิจัยจากองค์การอนามัยโลก WHO 2023 บอกว่าผู้สูงอายุที่ยังทำกิจกรรมอาสาหรือทำสิ่งที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นจะมีระดับความสุขและคุณภาพชีวิตสูงขึ้นกว่าเดิมถึง 40%เพราะสมองเราหลั่งสารโดปามีนและเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุขทุกครั้งที่เราทำสิ่งที่มีความหมายให้คนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตามครับหลายคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าเราไม่ได้มีทักษะเฉพาะแบบลุงอำนวยล่ะจะเริ่มตรงไหนดีคำตอบง่ายมากครับเริ่มจากสิ่งที่เราทำได้และอยากทำไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่บางคนเก่งทำอาหารก็เปิดครัวแบ่งปันเมนูสุขภาพกับเพื่อนข้างบ้านบางคนใจเย็นชอบเลี้ยงเด็กก็อาสาช่วยเล่านิทานให้เด็กในศูนย์ชุมชนหรือแม้แต่คนที่รักต้นไม้ก็ปลูกผักแล้วเอาไปบริจาคให้โรงทานแค่นี้ครับคุณค่าก็เกิดขึ้นแล้วเพราะในความจริงมนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่อยู่แต่ต้องการรู้สึกว่ามีประโยชน์เสมองานศึกษาของ Harvard Study of Adult Development งานวิจัยที่ติดตามคนมากว่า 80 ปีพบว่าสิ่งที่ทำให้คนมีความสุขที่สุดในช่วงปลายชีวิตไม่ใช่ความร่ำรวยหรือสุขภาพดีเลิศแต่คือความรู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญตัวใครบางคนและการได้ทำสิ่งที่มีความหมายในแต่ละวันครับผมเคยพูดเล่นกับคุณลุงอีกท่านหนึ่งที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการว่าหลังเกษียณเราอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้าแผนกแต่เรายังเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าแก๊งเพื่อนหรือหัวหน้าโครงการปลูกต้นไม้ได้อยู่ดีแกหัวเราะแล้วตอบว่าจริงสิภูมิหน้าที่เปลี่ยนแต่หัวใจยังเดิมคำพูดนี้ผมจำไม่ลืมเลยครับเพราะมันสรุปแนวคิดทั้งหมดของตอนนี้ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นครับถ้าวันนี้ใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกเหมือนชีวิตมันเงียบไปหน่อยหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมายเหมือนแต่ก่อนผมอยากให้ลองมองกลับมาที่ตัวเองแล้วถามว่าเรายังทำอะไรให้คนอื่นยิ้มได้บ้างไหมไม่ต้องเยอะครับแค่เริ่มจากเล็กๆก่อนเช่นโทรหาลูกโทรหาเพื่อนเก่าชวนเพื่อนเดินออกกำลังกายหรือทำอาหารให้คนข้างบ้านกินสักมื้อสิ่งเหล่านี้คือการคืนคุณค่าให้กับตัวเองโดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับและนี่แหละครับคือวิธีแรกคือเปลี่ยนหน้าที่เป็นคุณค่าที่จะช่วยให้เรากลับมามองเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้งในวันที่ตำแหน่งและบทบาทเปลี่ยนไปจำไว้นะครับว่าเราอาจเกษียณจากงานแต่เราไม่เคยเกษียณจากการมีคุณค่าผมจะพาไปสู่วิธีที่2ครับวิธีที่หลายคนไม่เคยคิดมาก่อนแต่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คนวัยเกษียณกลับมามีไฟในชีวิตอีกครั้งผมเรียกมันว่าสร้างบทบาทใหม่ในโลกที่เปลี่ยนอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณครับเราได้คุยกันถึงเรื่องเปลี่ยนหน้าที่เป็นคุณค่าว่าหลังเกษียณเราอาจไม่ได้มีตำแหน่งเหมือนเดิมแต่เรายังมีคุณค่าในตัวเองที่ส่งต่อให้คนอื่นได้เสมอวันนี้ครับเราจะไปต่อกันกับวิธีที่2ที่ผมเชื่อว่าเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตหลังเกษียณยุคใหม่เลยครับคือสร้างบทบาทใหม่ในโลกที่เปลี่ยนฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกว่าใหญ่โตใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันหมายถึงแค่อย่าปล่อยให้โลกหมุนไปโดยไม่มีเราอยู่ในนั้นโลกทุกวันนี้หมุนเร็วจริงๆครับแค่หันหลังไม่กี่ปีมือถือก็อัปเดตเป็น10รุ่นแล้วเด็กๆสมัยนี้เรียนรู้ไวใช้แอปใช้โซเชียลคล่องจนเราบางทีก็ตามไม่ทันผมเคยเจอคุณลุงคนหนึ่งบ่นว่าภูมิเอ้ยเดี๋ยวนี้จะโอนเงินยังต้องใช้แอปผมพิมพ์ยังไม่ทันมันเด้งไปหน้าอื่นละผมหัวเราะแล้วก็บอกลุงว่าไม่เป็นไรครับโลกมันเปลี่ยนเร็วแต่เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเพราะสิ่งที่ทำให้คนวัยเกษียณรู้สึกมีชีวิตชีวาไม่ใช่การอยู่เฉยๆแต่คือการได้เรียนรู้สิ่งใหม่นี่แหละครับมีผลวิจัยจากสถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยมหิดล 2566 ระบุว่าผู้สูงอายุที่ได้ทำสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเช่นเรียนรู้เทคโนโลยีฝึกอาชีพใหม่หรือทำงานอดิเรกที่ท้าทายสมองจะมีโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมช้ากว่ากลุ่มทั่วไปถึง 37% และยังรายงานด้วยว่าผู้สูงอายุที่มีบทบาททางสังคม
ไม่ว่าจะผ่านการสอนอาสาสมัครหรือทำงานพาร์ทไทม์มีระดับความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่าค่าเฉลี่ยเกือบ2 เท่าเลยครับผมอยากเล่าเรื่องของป้าสมพรให้ฟังครับป้าเคยเป็นครูโรงเรียนประถมอยู่เกือบ35 ปีเกษียณปุ๊บป้าก็เหมือนคนที่หมดเป้าหมายในชีวิตไปเลยวันๆนั่งดูทีวีอยู่บ้านเฉยๆจนวันหนึ่งลูกสาวแนะนำให้ลองถ่ายคลิปสอนทำอาหารง่ายๆลง YouTube ป้าก็หัวเราะและบอกว่าใครจะดูป้าวะลูกแต่ลูกสาวก็ช่วยถ่ายให้จนสำเร็จพอคลิปแรกลงไปปรากฏว่ามีคนดูเป็นหมื่นเลยครับเพราะป้าพูดน่ารักสอนละเอียดและมีสไตล์เป็นธรรมชาติมากป้าเลยเริ่มลงคลิปต่อเนื่องทุกสัปดาห์ตอนนี้ช่องครัวป้าสมพรมีผู้ติดตามกว่า100,000 คนรายได้ก็มีบ้างแต่สิ่งที่ป้าบอกผมว่าภูมิรู้ไหมรายได้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่คอมเมนต์จากคนดูที่บอกว่าเขาได้ทำอาหารให้แม่กินเพราะดูคลิปของป้านั่นแหละความสุขของชีวิตหลังเกษียณจริงๆเห็นไหมครับโลกทุกวันนี้เปิดกว้างมากไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็ยังเริ่มใหม่ได้เสมอหลายคนคิดว่าเกษียณแล้วต้องหยุดทำงานหยุดเรียนรู้แต่จริงๆแล้วคำว่าเกษียณหมายถึงการพักจากสิ่งเดิมเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ต่างหากครับเรามีคำศัพท์ในต่างประเทศที่เรียกว่า second life career หมายถึงอาชีพชีวิตที่2ที่คนวัยเกษียณสร้างขึ้นหลังออกจากงานหลักบางคนกลายเป็นครูอาสาสอนภาษาบางคนเป็นที่ปรึกษาให้ธุรกิจรุ่นใหม่หรือบางคนก็กลายเป็นนักเล่านิทานให้เด็กๆในโรงเรียนตัวอย่างใกล้ๆบ้านเราก็มีเยอะมากครับเช่นลุงธีระอดีตข้าราชการครูที่ผันตัวมาเปิดคาเฟ่เล็กๆข้างบ้านชื่อบ้านกาแฟลุงธีระที่ไม่ได้ขายกาแฟอย่างเดียวแต่จัดมุมให้เพื่อนวัยเดียวกันมานั่งคุยมาร้องเพลงปลูกต้นไม้ไปด้วยกันเขาเรียกมันว่าคาเฟ่ปลัดล็อกใจทุกวันนี้ลุงธีระบอกว่าชีวิตมีความสุขกว่าตอนทำงานเพราะได้ทำในสิ่งที่รักได้เจอผู้คนและได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆทุกวันหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับดร.สมจิตอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เกษียณแล้วหันมาสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ให้เด็กต่างจังหวัดผ่านโปรแกรม Zoom โดยไม่คิดค่าเรียนเลยเธอบอกว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายคือการได้ถ่ายทอดไม่ใช่การสอนเพื่อเงินแต่สอนเพื่อให้โลกนี้ดีขึ้นฟังแล้วอบอุ่นหัวใจจริงๆครับสิ่งเหล่านี้คือการสร้างบทบาทใหม่ในโลกที่เปลี่ยนโลกที่ไม่ได้ถามเราว่าอายุเท่าไหร่แต่ถามว่าคุณยังอยากเรียนรู้อะไรอีกไหมผมอยากบอกทุกท่านเลยครับว่าอย่ากลัวคำว่าเริ่มต้นใหม่เพราะทุกครั้งที่เราเริ่มมันคือการเติมพลังให้ชีวิตตัวเลขอายุไม่เคยปิดประตูความสามารถของเราเลยมีแต่ใจเรานี่แหละที่ต้องเปิดก่อนและรู้ไหมครับว่ามีงานวิจัยจาก Harvard Business Review 2021 ที่ระบุว่าคนวัยเกษียณที่ได้ทำงานเล็กๆหลังเกษียณไม่ว่าจะเป็นงานอาสางานพาร์ทไทม์หรือการเริ่มกิจการส่วนตัวเล็กๆมีโอกาสมีชีวิตยืนยาวกว่าคนที่หยุดทำกิจกรรมอย่างสิ้นเชิงถึง 7 ปีเพราะการมีจุดหมายทำให้สมองหลั่งสารที่ช่วยลดความเครียดและทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นครับถ้าท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงผมอยากให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนเช่นเข้าคอร์สออนไลน์ฟรีลองขายของทำมือในเพจเล็กๆหรือลองถ่ายคลิปเล่าเรื่องชีวิตตัวเองดูครับคุณอาจไม่รู้เลยครับว่าเรื่องราวของคุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนบนโลกนี้จำไว้นะครับบทบาทอาจเปลี่ยนแต่คุณค่าของเราไม่เคยหายไปโลกใบนี้ยังต้องการประสบการณ์ความอบอุ่นและรอยยิ้มจากคนวัยเกษียณมากกว่าที่คุณคิดครับผมจะพาทุกท่านไปต่อกับวิธีที่3ซึ่งผมอยากให้ฟังให้จบเลยครับเพราะมันเป็นวิธีที่เกี่ยวกับหัวใจโดยตรงเป็นวิธีที่ทำให้เรากลับมามีความสุขอย่างแท้จริงอีกครั้งหลังจากที่เราผ่านทั้งหน้าที่และบทบาทไปแล้ววิธีนี้ชื่อว่าเติมใจด้วยความสัมพันธ์และความหมายเราคุยกันเรื่องเปลี่ยนหน้าที่เป็นคุณค่ากับสร้างบทบาทใหม่ในโลกที่เปลี่ยนซึ่งเน้นเรื่องการลงมือทำการมองหาบทบาทใหม่ในชีวิตวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงหัวใจของทั้งหมดวิธีสุดท้ายที่ผมเชื่อว่าเป็นรากของความสุขที่แท้จริงในชีวิตหลังเกษียณเลยครับนั่นก็คือเติมใจด้วยความสัมพันธ์และความหมายผมอยากให้ทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับ
เช้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเสียงนกร้องอยู่ข้างนอกลมพัดเข้าหน้าต่างกลิ่นกาแฟโชยมาแต่ไม่มีเสียงใครเรียกชื่อเราไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีใครถามว่ากินข้าวหรือยังบางคนอาจจะรู้สึกเฉยๆแต่สำหรับอีกหลายคนมันคือความเงียบที่ดังที่สุดในชีวิตครับความรู้สึกโดดเดี่ยวหลังเกษียณไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับงานวิจัยของกรมสุขภาพจิต 2567 พบว่าผู้สูงอายุไทยเกือบ1 ใน 4รู้สึกเหงาและไม่มีคนให้พูดคุยด้วยเป็นประจำซึ่งภาวะนี้ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงทั้งความดันโลหิตสูงภูมิคุ้มกันลดลงและอัตราการซึมเศร้าที่สูงขึ้นถึง 30% ที่เป็นเกณฑ์แต่ข่าวดีก็คือมันมีทางออกครับและทางออกนั้นไม่ได้อยู่ที่ยาไม่ได้อยู่ที่หมอแต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ที่เราเลือกจะสร้างขึ้นทุกวันครับผมจะเล่าเรื่องของป้าสายใจให้ฟังครับป้าอายุ 68 ปีเป็นอดีตพนักงานธนาคารอยู่บ้านกับแมว1 ตัวหลังเกษียณใหม่ๆป้าบอกว่าชีวิตเหมือนหยุดนิ่งไปหมดเพื่อนร่วมงานก็แยกย้ายกันไปลูกก็ทำงานต่างจังหวัดวันหนึ่งป้าเห็นป้ายหน้าวัดใกล้บ้านเขียนว่ารับอาสาสมัครปลูกผักปลอดสารพิษป้าก็เดินเข้าไปแบบไม่คิดอะไรตอนแรกก็ไปยืนดูเฉยๆแต่วันต่อมาเริ่มลงมือช่วยปลูกช่วยรดน้ำช่วยเก็บผักสุดท้ายกลายเป็นแกนนำชุมชนเฉยเลยครับป้าบอกว่าตั้งแต่ได้มาทำตรงนี้ฉันได้เพื่อนใหม่ได้หัวเราะทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังมีค่าอยู่ทุกเช้าเพื่อนๆจะส่งไลน์มาทักว่าวันนี้ปลูกอะไรดีแค่ข้อความไม่กี่บรรทัดแต่มันคือพลังที่ทำให้ป้าตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มครับเรื่องของป้าสายใจเป็นตัวอย่างที่ชัดมากครับว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่อยู่คนเดียวได้แต่คือการได้อยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความหมายมันคือพลังของการให้และการเชื่อมโยง connection and contribution ซึ่งเป็นหลักสำคัญของจิตวิทยาเชิงบวก positive psychology ศาสตราจารย์มาร์ติน เซลิกแมนผู้บุกเบิกแนวคิดนี้บอกว่าความสุขที่ยั่งยืนเกิดจาก 5 องค์ประกอบหลักเรียกว่า PERMA Model และตัว R ที่หมายถึง relationships หรือความสัมพันธ์คือองค์ประกอบที่ทรงพลังที่สุดเพราะแม้เราจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีใครให้แบ่งปันความสุขนั้นด้วยมันก็เหมือนเสียงหัวเราะที่สะท้อนอยู่ในห้องเปล่าและอีกองค์ประกอบหนึ่งคือ M meaning หรือความหมายในชีวิตซึ่งสำหรับวัยเกษียณนี่แหละครับคือของสำคัญที่สุดเพราะนั่นคือเหตุผลที่เรายังอยากตื่นเช้ายังอยากลุกจากเตียงและยังอยากทำบางสิ่งบางอย่างต่อไปในญี่ปุ่นมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากครับเรียกว่าอิกิไกแปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าทุกคนต้องมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีค่าเช่นการเลี้ยงหลานการดูแลสวนการสอนเด็กหรือแม้แต่การปลูกต้นไม้ที่เรารักเพราะสิ่งนั้นทำให้เราเป็นตัวเราอย่างแท้จริงผมมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่มนัสอายุ 63 ปีเป็นอดีตวิศวกรพี่มนัสเคยเป็นคนจริงจังมากพอเกษียณก็บอกว่าภูมิผมว่าผมหมดประโยชน์แล้วแต่วันหนึ่งลูกสาวพาหลานมาเล่นบ้านแล้วหลานดันขอให้ตาเล่านิทานให้ฟังพี่มนัสเลยลองแต่งเรื่องเองชื่อคุณตากับต้นมะม่วงพูดได้ปรากฏว่าหลานหัวเราะไม่หยุดเลยครับวันต่อมาหลานขออีกพี่มนัสก็เล่าต่อเป็นตอนๆไปเรื่อยๆจนภรรยาบอกว่าคุณนี่นะเด็กๆติดนิทานคุณยิ่งกว่าการ์ตูนอีกพี่มนัสเลยเริ่มอัดเสียงนิทานลงมือถือแล้วโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook นิทานคุณตาใจดีตอนนี้มีคนติดตามเป็นพันคนเด็กๆฟังแล้วพากันวาดรูปมาส่งให้คุณตาทุกวันนี้พี่มนัสบอกผมว่าภูมิผมเพิ่งเข้าใจว่าความสุขของวัยเกษียณไม่ใช่การอยู่เฉยๆแต่คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มของใครสักคนเห็นไหมครับความสัมพันธ์กับความหมายมันเดินคู่กันเสมอเพราะเมื่อเรามีคนให้รับมีสิ่งให้ทำมีเป้าหมายให้มุ่งเราก็จะไม่รู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไปการอยู่คนเดียวไม่ใช่ปัญหาแต่การไม่มีใครให้หัวใจเราเชื่อมโยงต่างหากที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวและที่สำคัญอย่าลืมความสัมพันธ์กับตัวเราเองนะครับเพราะบางครั้งเรามัวแต่ดูแลคนอื่นจนลืมดูแลใจตัวเอง
ลองถามตัวเองบ้างว่า วันนี้เรายิ้มให้ตัวเองหรือยังเราพูดดีกับตัวเองเหมือนที่พูดดีกับคนอื่นหรือเปล่าผมอยากให้ทุกท่านหมั่นทำความรู้จักตัวเองใหม่ทุกวันเพราะใจที่เต็มจากข้างในจะดึงดูดความอบอุ่นจากข้างนอกเสมอสุดท้ายนี้ครับผมอยากทิ้งคำหนึ่งไว้ให้ทุกท่านคิดความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ่งที่เรามีแต่คือสิ่งที่เราสร้างส่วนความหมายก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้แต่คือสิ่งที่เราตีความจากสิ่งที่เราทำในแต่ละวันผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ต่างมีความหมายในแบบของตัวเองแค่บางทีเรายังไม่ได้หันกลับไปมองมันเท่านั้นเองดังนั้นอย่าปล่อยให้แต่ละวันผ่านไปแบบไร้จุดหมายลองโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนานนัดเจอกาแฟสักแก้วหัวเราะกันสักชั่วโมงหรือถ้ามีหลานลองเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องแล้วคุณจะเห็นเลยว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่ในความสัมพันธ์รอบตัวเรานี่เองครับทั้งหมดนี้คือ3วิธีที่ผมอยากฝากไว้สำหรับทุกท่านที่อาจเคยรู้สึกว่าเกษียณแล้วชีวิตไม่มีค่าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับเราอาจจะเกษียณจากงานแต่เราไม่เคยเกษียณจากชีวิตเราอาจจะหยุดทำหน้าที่เดิมแต่เราไม่เคยหยุดมีคุณค่าขอแค่เรายังมีหัวใจที่อยากเรียนรู้อยากให้และอยากรักชีวิตก็ที่ยังสวยงามเหมือนเดิมครับผมขอจบด้วยคำคมที่ผมชอบมากประโยคหนึ่งเมื่อเราเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองเราก็จะเป็นคุณค่าของโลกใบนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับผมภูมิในรายการครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณรายการที่จะอยู่เคียงข้างทุกย่างก้าวของชีวิตหลังเกษียณเพราะทุกวันยังมีเรื่องดีๆรอให้เราได้ยิ้มอยู่เสมอ